คลิปนี้จะรีวิวให้ดูเส้นทางความสวยงามนะตั้งแต่ตรงเขาตาม่องไล่ตรงนี้นะตั้งแต่วนอุทยานตาม่องไล่เนี่ยไปจนถึงอ่าวมะนาวนะให้ดูเส้นทางวิวทะเลสวยๆนะเป็นวนอุทยานนะตรงนี้เป็นชุมชนชาวประมงนะเนี่ยเรือประมงเต็มเลยนะเขาตาม่องไล่นะสะสมพาสปอร์ตอุทยานแห่งชาติตาม่องไล่นี่ได้แล้วอันแรกขอถ่ายนะคะขอบคุณค่ะรอนิดนึงนะครับแต่ไม่แห้งมีทั้งหมดกี่อุทยานนะคะมา156ลุยนะด้านในจะมีร้านค้าสวัสดิการนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรือประมงโอเคนะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเส้นทางนะจากตรงจุดนี้นะฮะตรงวนอุทยานตาม่องไล่เนี่ยไปจนถึงอ่าวมะนาวนะให้ชมวิวสวยๆของอ่าวประจวบนะไปจนถึงอ่าวมะนาวชุมชนตาม่องไล่นะตรงนี้วนอุทยานตาม่องไล่ให้ดูวิวทะเลสวยๆนะจุดนี้ที่เราเริ่มจากวนอุทยานตาม่องไล่นะถ่ายให้ดูบรรยากาศวิวสวยๆนะตั้งแต่ตาม่องไล่ไปจนถึงอ่าวมะนาวนะตรงนี้จะเริ่มต้นเข้าสู่อ่าวประจวบนะเมื่อกี้เรามาจากวนอุทยานตาม่องไล่นะถ่ายให้ดูบรรยากาศวิวสวยๆนะถนนเลียบชายหาดเลียบชายทะเลเลียบอ่าวประจวบนะประมงชาวบ้านนะตาม่องไล่นี่เป็นชุมชนประมงนะ ก็
ก็มีที่พักด้วยนะชุมชนตาม่องล่างอันนี้เป็นที่พักนะที่พักมีสองฝั่งเลย บ้านแม่ชายทะเลรีสอร์ทขับรถดูบรรยากาศ ตั้งแต่ตาม่องล่ายนะไปจนถึงอ่าวมะนาวนะอันนี้เป็นร้านอาหารนะแบมบูเซียนแซนนะเป็นคาเฟ่นะเปิดทุกวันติดต่อเขามีห้องพักด้วยนะเนี่ยห้องพักของเขา0986761297น่าสนนะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นแบบเป็นไม้ไผ่อะน่ารักอะน่ามาพักนะแล้วก็มองเห็นทะเลแน่นอนนะตรงนี้นะเราจะเลี้ยวซ้ายนะพอมาถึงจุดนี้เราจะเลี้ยวซ้ายไปตามเส้นทางเลียบชายหาดนะเลียบชายทะเลนะ ค
ในกองบิน 5 จะมีที่พักด้วยนะฮะเนี่ยซ้ายมือของเราที่จะเลี้ยวไปด้านหน้าตรงนี้นะจะเป็นอาคารที่พักของกองบิน 5 นะฟ้าชมขึ้น1นะใครที่จองที่พักก็มาเช็คอินตรงตึกฟ้าชมขึ้น1แล้วก็ที่เห็นอยู่ซ้ายมือทั้งหมดนี้ที่เป็นอาคารนะก็จะเป็นอาคารที่พักซึ่งเขามีทั้งหมด7แบบนะก็ใครสนใจอยากเข้าพักก็ลองทักไปที่เพจฟ้าชมขึ้นนะและตรงนี้ก็เป็นที่พักนะฟ้าชมขึ้น2คือเขามีหลายอาคารนะเป็นที่พักทั้งหมดเลยนะตอนนี้เราก็มาถึงอ่าวมะนาวแล้วนะเดี๋ยวเราจะขอจบคลิปรีวิวเส้นทางสวยๆจากเขาตามองได้มาถึงอ่าวมะนาวนะนี่ฮะเป็นจุดเล่นน้ำนะเมือง3 อ่าวที่นิยมเล่นน้ำก็คืออ่าวมะนาวนะแล้วก็เป็นอ่าวที่สวยน้ำใสมากเลยนะมีหมดทุกอย่างนะเปผ้าใบเตียงผ้าใบให้นอนเล่นมีอาหารมีร้านค้ามีที่เล่นน้ำมีที่พักครบนะฮะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะมีเจ้าหน้าที่ทหารดูแลด้วยนะเคเรามารีวิวเส้นทางให้ดูนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ